เอาไม่อันนี้คือทำกะทิทำ3 กิโลนะทำสังขยา3 กิโลใช้กะทิ3 กิโลถ้าใช้กะทิกิโลเดียวก็เท่าไหร่อะไรอ่ะไม่ใช่อะไรก็พูดไปเลยก็เนี่ยก็นี่มีอันนี้อยู่มีไข่เบอร์0 30 ใบไข่เบอร์0 30 ใบจะต้องไข่เนื้อสีแดงๆหน่อยข้างในแล้วก็กะทินี้คั้นโดยไม่ใส่น้ำอันนี้น้ำหนักใบหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้น้ำหนักอย่าไปฟิกใบมันเถอะเบอร์0บางทีหาแบบเบอร์0คนละที่กันไม่เหมือนกันเขาไม่ฟิกขนาดนั้นหรอกไม่เวลาเขาเช็คกันเขาเช็คจากน้ำหนักไข่นี่นะแม่75 กรัมเบอร์เขาไม่พอไป76ปุ๊บมันจะเป็นอีกไซส์นึงเลยเขาชักเช็คกับน้ำหนักบอลไปถามไอ้คนที่ขายไข่แล้วคนที่ส่งเขาก็ไข่30 ใบประมาณใบละ75 กรัมก็คือเบอร์แล้วก็กะทินี่ทำได้เยอะหน่อย30 ใบก็กะทินี่คือ3 กิโลคือไม่ใส่น้ำที่3 กิโลไม่ใส่น้ำนะคั้นแต่หัวคั้นออกจากมะพร้าวเลยคั้นจากมะพร้าวอย่างเดียวไม่ใส่น้ำได้ประมาณกิโล1 กิโล6 ขีด1 กิโลช่างดูใช่แม่ช่างแล้ว1 กิโลไหนช่างมาประมาณ1 กิโล6แค่นั้นแหละก่อนบางทีมันเกินแล้วแต่น้ำกะทิประมาณกิโล6โอ้โหชาติมันพูดนี่มันเสียเวลาชิบหายเลยนี่แม่ช่างแล้วมันเกินไปนิดเดียวมันเกินไปนิดเดียวก็ให้เขาดูเนี่ยมันเกินไปนิดเดียวเห็นไหมขาดนิดอะไรก็ต้องทำให้ดูคือมันจะเป๊ะเลยไม่ได้อันนี้เพราะว่ากะทิบางทีเราสั่งเขาบางทีน้ำมันมากน้ำมันน้อยแล้วแต่มันคั้นออกมา3 กิโลแล้วก็น้ำตาลทรายแดงกิโลนี่หักนี่ออกยังหักออกแล้วกิโลกับอะไรไปช่างอีกแล้วกิโลนึงกับ5 ขีดนี่กิโลกับตอน1,000 กับ 50 1,050นะอันนี้ก็1 กิโลอันนี้ออก1,050เนี่ยตกกิโลนึงกับ50 กรัม1 กิโล50 กรัมเอา1 กิโล50 กรัมเอาทำเลยแล้วก็นี่แล้วก็เราไม่ต้องแหลงมากแล้วทำนะนี่โอ้โหมันจังเลยมันจังเลยแซ่บๆต้องใช้นี่ก่อนนะตอกไข่ใส่มาก่อนปุ้มมาตอกไข่มือล้างยังมือไม่ต้องล้างนะครับสไตล์แม่ไม่ต้องล้างมือต้องไปล้างมาแล้วข้างหลังเมื่อกี้ปอนเอาแตกแล้วไข่แตกพยายามตอกเบาๆนะครับอย่าให้ไข่แดงแตกเอาไข่ขาวแยกไข่ขาวไข่แดงออกก่อนแยกไข่ขาวโอเคเดี๋ยวเราจะหยุดก่อนนะ30 ใบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายต่อใบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ตอกใส่ไปก่อนแล้วค่อยเอาไข่แดงออกใส่ครบก่อนต้องตัดเสียงแม่ออกเนี่ยหมดแล้วให้ได้30 ใบเดี๋ยวเราก็เอาไข่แดงเอาแต่ไข่แดงเอาแต่ไข่แดงไม่ใช่เอาแต่ไข่ขาวเอาแต่ไข่แดงมันเอาแต่ไข่แดงใส่ในหม้อสแตนเลสนะเพราะว่าเวลาเราใช้ไอ้นู้นคนมันจะได้ตะกั่วมันจะได้ไม่ออกหม้อสแตนเลสสะอาดไม่มีตะกั่วไม่ตายคน
ไม่ใช้เครื่องตีที่ตี อ้าว ตีไข่อยู่ตรงนู้น พี่ตีมันมี นั่นแหละตีเนี่ย เครื่องเลยไหม ไม่ ใช้เครื่องได้ไหม ไม่ต้อง ไม่ ต้อ ถ้าง ใช้เครื่องถ้าใช้เค ไม่ รื่อง ต้องใคร ถ้า ไม่ต้องใช้เครื่องอีก ถ้าใช้เครื่องใช้ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าลูกค้ามีเครื่องเขาอยาก ไม่ ใช้ มี เครื่องเขาขี้ ตี ค้า ได้ ง ไม่มันต้องคนใช้คนตีไข่ให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยว เอาแล้วมีไข่ขาวปนไปได้นิดหน่อยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนิดหน่อยสะดือมัน ไม่จำเป็นอย่างนี้มันไม่ฟิกมากขนาดนั้น มีบ้างนิดหน่อยมีบ้างแต่คือเน้นไข่แดง ไข่แดงตัดออกไป เน้นเอาไข่แดง ใส่ถาดลูกพอได้ใส่ถาดให้น้องเปิดให้เราเองฟังไหมคะฟัง เอานี้ออกมาไปเหรอเดี๋ยวเราเอาไข่แดงแยกไข่แดงกับไข่ขาวก่อน แล้วก็ตี แล้ว ไข่ ก็ ทำให้ไข่แตก อันเล็กๆไหนโชนขนาดไหน เนี่ยนี่ขนาดไหนก็ได้ทำแค่ทำให้ไข่ อ๋อ แตก โอเคนี่เราไม่ไข่แตกเอาต้มได้ไหม ไม่ต้อง คนอย่าให้มันเป็นฟองแค่นั้นนะคนให้มันเข้ากันคนให้มันเข้ากันให้เป็นสีขาวไหม ไม่ต้องให้ขึ้นฟองหรอก ก็ใส่น้ำตาลใส่ทีละนิดจริงไม่ต้องบรรยายก็ได้นี่ ใช่บอกสูตรเขา ไม่ก็ทำแบบเงียบๆมันก็คือ ก็บอกแค่ว่ามีใส่อะไรบ้าง เขาจะมีปริมาณ บอลตัดเสียงออกได้ ตัดเสียงออกหมดเลย เท่านี้ เอา ไม่เอาพี่โยนไปไม่ตัดไม่เอาเดี๋ยวอันนี้ก็คนหนึ่งไป ต้องใส่กะทิเลยน้ำกะทิ กะทิ ไม่ใส่น้ำเลยนะ ไม่ใส่แป้งด้วยอันนี้ อันนี้ออกไหมไม่ใช่ใช่ไหม ตาช่างนี้ 2,000 กว่าบาท 2,700หรือว่าจะสั่งอัน80 กว่าบาทนะนี่ต้นเหมือนกันจบ คนจนกว่าน้ำตาลละลายหมดเลยนะ คน คนให้น้ำตาลละลายหมดเลยให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายให้หมด คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดโอเคคนไปสัก15 ให้ละลายมากเท่า 10 นาทีมั้ง มากได้ ละลายให้ดีให้ละลาย ก็ไปคนตอนมันตุ๋นเลยไม่ได้ นั่นแหละออนทำไม่ละลายหมดนั่นแหละน้ำมันยังเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นน้ำตาล ก้อน เป็นเกล็ดน้ำตาล มันไม่เข้ากันโสนนทำไม่ทำไม มันจะเป็น ก รั ล็ ด ดน้ำตาลเนี่ย ใช่ น้ำตาลจะแยกกันเลยอ่ะ กับกะทิอ่ะ
ความร้อนมันจะได้ถึง แต่ถ้าหม้อสแตนเลสมันไม่ได้ต้องใช้หม้อลูกเดิมนี่แหละ ที่เราตอกไข่ไข่ขาวเอาไข่ขาวออกเนี่ยเอาไข่ขาวเทออก ความร้อนอะไรไม่ได้ ความร้อนมันจะไม่ถึงไงมันจะทำให้สังขยาไม่สุกพอถ้าใช้หม้อนี้ไม่ได้ มันแล้วร้อนเกิน อืม ต้องใช้หม้อใช้หม้อ ใช้หม้ออลูมิเนียม2 ลูกลูกใหญ่ลูกหนึง บาง อลูมิเนียมลูกใหญ่ลูกหนึงประเดี๋ยว มันจะได้เดือดตั้งน้ำร้อนไว้ให้เดือดก่อน เพราะว่าไปตุน แล้วก็แช่ในนู้นเลยเดี๋ยวต้องไปทำตรงนู้นกรองเสร็จ คนเขาไม่นั่งตัดต่อนี่เราก็พอคนน้ำตาลละลายเสร็จก็ กรอง กรอง เผื่อเศษไข่อะไรมัน ร่อน ไป ร่ อ อน ยู่ กรองพวกเศษเปลือกไข่เศษอะไร น้ำตาลถ้าดูว่าน้ำตาลมีไหมมีไม่มากก็เทเลย ดูน้ำตาลที่ก้นหม้อเขามีไหมมีเยอะก็ละลายหน่อยถ้ามีไม่เยอะก็เทไปมี กรองพวกเศษน้ำตาลที่ยังมี ใช่ไหม จริงเพิ่มตาลทรายแดง แต่แดง จะหอม มันจะหอมมันจะเข้ม น้ำตาลทรายแดงเม็ดเล็กน่าจะมีนะ เล็กๆไม่ดี หวานน้อย แล้วก็สีก็ไม่สวย นี่ไปดู ว่าน้ำร้อนเดือดได้ยัง ตั้งน้ำร้อนไหม ตั้งน้ำร้อน เดือดตุ่น ใช้หม้อใหญ่กว่านี้ โอเค หม้ออลูมิเนียม ตั้งน้ำร้อนไว้ให้เดือดแล้วเบาพอเดือดแล้วเบาไฟให้เป็นฟองเม็ดเล็กๆ แล้วก็ตุ๋นนั้นให้หม้ออลูมิเนียมใบใหญ่ใส่น้ำไว้ ระวังสายนะ ประมาณนี้ ใส่น้ำไว้ครึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วเราจะเอาสังขยาไปตุนน้ำร้อน ใช้ห ตั้ ม้ ง อ ได้เลย ใหญ่กว่าใบนี้ ไม่ นะ ต้องถึงกับเดือด ใช้หม้อใหญ่กว่า ก็ลองใส่ดู ห้อันนี้ลงไปได้แล้วน้ำจะลอยอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องจับเอาไว้ ตุนไง ค เขา น เรียก ไป ตุน เรื่อย คนเบาๆ คนที่ก้น ๆเดี๋ยวว่าน้ำร้อนเดือดมากเราก็ย้ายเตา คนเรื่อยๆอย่าให้มันเป็นยังไงนะอย่าให้มันขึ้นขาวใช่ไหม ไม่ เอ๊ะ ค มัน นจะ ไปค่อยๆคนนา คน นๆทีก็คนได้ คนแล้วสีมันจะเป็นยังไง อย่าให้มันเดือดคืออย่าให้มันเดือด เบาแก๊สอย่าให้มันเดือดให้มันร้อน อย่าให้สังขยาเดือด สังขยามันไม่เดือดอยู่แล้ว แต่ว่า อืม น้ำร้อนมันจะร้อน มันจะทำให้อันนี้สีเข้มขึ้นเข้มขึ้น จะเหนียวเองโดยไม่ต้องใส่แป้ง แต่ว่าใช้เวลานานมาก สังขยาโบราณสูตรโบราณสังขยาโบราณเก็บได้1 เดือนครึ่งได้ในตู้เย็นถ้าอยู่ข้างนอก เวลาทานก็เอามาทาน ได้ประมาณ5 หรือ 7 วันในอุณหภูมิที่ว่าไม่ร้อนนะ แล้วอยู่ในตู้เย็นได้เป็นเดือน อ
เดือนกว่าเราจะวางก็ได้เพราะมันจะไม่ไหม้นานๆมาสักพักมันก็มาคนทีก็ได้ไม่จำเป็นต้องคนบ่อยเพราะน้ำมันร้อนอยู่มันทำให้สังขยาไม่ไหม้ ทำนี้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนใกล้จะเสร็จสีมันเริ่มเข้มแล้ว สีเริ่มเข้มแล้วเริ่มจะสุกแล้ว มันจะมีความแววๆมันตรงเนี้ยใช่ จะแววขึ้นเรื่อย แววขึ้นไปเรื่อย ๆจะด ๆจะเข้มข้นด้วย ำนี่สียังไม่เข้มเท่าไหร่นะแต่ว่ามันจะเข้มกว่านี้อีก มันจะเข้มเหมือนนี่ น้ำตาลไหมสีน้ำตาลไหม มีความมันอยู่ข้างล่างตรงเนี้ย ซูมดู เราไม่ต้องช่วงนี้เราวางเราไม่จำเป็นต้องคนบ่อยก็ได้ เดี๋ยวเรานานๆสักพักแล้วก็คนสักทีเราก็พักไว้มั่งไม่จำเป็นต้องคนบ่อยไม่จำเป็นต้องคนเป็นเวลา เพราะมันเริ่มสุกแล้วแต่ลวกมันมีความเหนืดนะถ้าความมันขึ้นอ่ะ โอเค ความแววไม่เห็นมันจะมีความแววขึ้นมาแล้วความเหนียวมันจะเริ่มนั่นนะเห็นไหม เริ่มเหนืด เหนืดนะแล้วพอมันตั้งพรุ่งนี้ นี่เป็น เช้า ชั่วโมงได้นะเคี่ยวเกือบ ประมาณนั้นแหละ ประมาณชั่วโมงนึง เนี่ยดูมันจะมีความแววเนี่ยเท่ากับว่าน้ำตาลไอ้พวกนี้มันสุกหมดแล้วไง กลิ่นมันจะหอม มีความเหนืดนะพอมันเย็นแล้วมันจะข้นกว่านี้พรุ่งไว้ถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะต้องเอาออกจากน้ำร้อนเลยเนี่ยได้เลยมันมีความ เลยไหม เนี่ยมีความมันตรงนี้ได้เห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะมีความมันตรงเนี้ยมันจะมีความมันขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มันสุกได้ ขอบๆดู ขอบจะมีความมันความมันลอยเหมือนกับกะทิมันสุกแล้วไงไข่ก็สุกแล้วเราก็ปิดแก๊สเลย เคี่ยวอยู่ประมาณชั่วโมงนึง ปิดแก๊ส เตรียมน้ำไว้ในถาด ยกว่าน้ำใส่ถาดเอาไว้อย่างนี้นะแล้วก็มด กันมด กันมดกับแมลง ไม่ได้เอาแช่ลงไปนะกัน แช่ไม่ กัน ได้ ไม่ให้ เดี๋ย ม ว ด มันเสีย แช่เย็นไม่ ถ้า ได้ แช่น้ำไม่ได้เดี๋ยวมันเสีย จะเซตตัวเร็วเกินไปมันจะไม่ได้ ไม่ได้มันจะ ต้อง เสี ค่อยๆมันเย็นเอง มันเย็นถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะถ้าทำส่วนมากจะทำช่วงบ่าย คือตั้งทิ้งไว้หาอะไรปิด กลางคืน หาอะไรที่ปิดแบบเป็นตะแกรงเอาตะแกรงมาปิดไว้ เอาไม้พายออกเลย ไม่พายต้องเอาออก ห้ามไปคนอ่ะใครเวลาใช้เนี่ย ของที่ทำขนมก็ภาชนะ หม้อ ต่างๆไม่ควรปนกับอาหารคาวนะครับ อันนี้เราก็จะใช้อ่า พันที่ฝุ่นอ่า เป็นเหมือนตะกร้าแล้วก็ปิดไว้ แล้วก็เก็บไว้ แต่ให้มัน ในบ้าน ระบายอากาศได้ พรุ่งนี้เช้า ก็ตั้งไว้ในบ้านนี่เราลองไว้ไม่ให้มดขึ้นอ พ ย่าง อ เงี้ย มันเย็นอ่ะมันจะแพ็ค พ ได้ รุ่งนี้เช้าถึงจะมาบรรจุใส่ภาชนะ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นแบ่งไว้ทานได้นะครับ เป็นเดือนเลย เดือนกว่าๆเดือนครึ่งอยู่ได้ถ้าอยู่ในตู้เย็นความเย็นถึงโอเค